วันนี้เราจะดูความแตกต่างระหว่างการพิมพ์อักษรขอมไทยกับล้านนาไทยสวัสดีครับการเขียนขอมไทยหรือล้านนากำเมืองมันต่างกันยังไงหรือถ้าปัจจุบันนี้ถ้าอยากจะเขียนภาษาขอมหรือล้านนาเราจะเขียนได้อย่างไรผมดีใจมากนะครับตั้งแต่เริ่มทำคลิปของการเขียนขอมไทยไม่ได้เป็นขอมบาลีสันสกฤตหรือภาษาเขมรแต่ว่าที่เป็นภาษาไทยที่ใช้ตัวอักษรขอมมาเขียนมีหลายคนสนใจมากยิ่งขึ้นในการเรียนรู้วิธีการเขียนภาษาขอมแล้วมีอีกหลายคนติดต่อมาบอกว่าอาจารย์มาสอนตัวอักษรล้านนาได้ไหมปัญหาก็คือพอออกไปพยายามหาเครื่องมือต่างๆเพื่อที่จะช่วยการเขียนหรือพิมพ์ภาษาขอมล้านนาเครื่องมือต่างๆแล้วฟอนต์ต่างๆมันใช้ยากนิดนึงนะครับผมก็เลยสร้างเครื่องมือขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยทุกๆคนถึงแม้ว่าอยากจะเรียนภาษาไทยหรืออยากจะเรียนภาษาเหนือกำเมืองแล้วเขียนแบบล้านนาหรือเขียนขอมไทยก็แม้แต่เครื่องมือที่ผมสร้างขึ้นมาจะช่วยให้เราพิมพ์ได้แล้วก็เทียบแล้วเรียนรู้หมู่อักษรใหม่ในอนาคตต่อไปผมอยากจะทำคลิปสอนวิธีการเขียนตัวอักษรล้านนาอย่างละเอียดนะครับแต่คิดว่าเริ่มแรกนะครับเราต้องฝึกทักษะในการพิมพ์อักษรเหล่านี้ต่อไปนี้ถ้าผมทำคลิปขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องจะสามารถพิมพ์ตามไปด้วยแล้วสามารถเรียนรู้ไปด้วยถ้าเราแค่ดูเฉยๆก็เป็นระดับหนึ่งในการเรียนแต่ถ้าพิมพ์ตามจริงๆเราจะเรียนรู้เร็วยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นวันนี้เราจะดูความแตกต่างระหว่างการพิมพ์อักษรขอมไทยกับล้านนาไทยทีนี้ถ้าเราเข้ามาที่ tools.crackinglanguage.com นะครับจะเห็นเมนูต่างๆตรงนี้นะครับก็มี consonant compass ซึ่งเราจะเห็นภาษาไทยกับสันสกฤตเราสามารถเทียบกันได้แต่สิ่งที่เราอยากจะใช้วันนี้ก็คือ multilingual word spacer สาเหตุที่ผมตั้งชื่อนี้คือเวลาต่างชาติเรียนภาษาไทยก็เราเห็นปกติเราจะมีแบบนี้แล้วต่างชาติต้องการเว้นวรรคระหว่างศัพท์ผมก็เลยสร้างเครื่องมือนี้ขึ้นมาก็จะเห็นข้างล่างนะครับก็จะแยกศัพท์ต่างๆเดี๋ยวผมจะให้ฟอนต์ใหญ่ยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถเพิ่มเว้นวรรคขนาดเว้นวรรคระหว่างศัพท์ได้นะครับแล้วข้างล่างก็จะทำเป็น vocabulary list เขาจะได้ใช้ในการเรียนรู้ศัพท์ใหม่ก็ทำเป็น list ต่างๆได้แล้วเอามาแปลเป็น Google Translate ก็ได้ถ้าคลิกปุ๊บก็จะเห็นว่ามันจะ import เข้าไปใน Google Translate เห็นการแปลมันแปลกนิดนึงแต่ทีนี้ผมคิดว่าเฮ้ยไม่อยากจะใช้กับต่างชาติเท่านั้นคนไทยมีหลายคนอยากจะเรียนรู้เช่นขอมไทยล้านนาไทยผมจะใช้เครื่องมือเดียวกันในการทำแบบนี้ด้วยผมก็เลยเพิ่มฟอนต์ขึ้นมาก็ถ้าดูในนี้เราจะเห็นว่าขอมไทยแล้วมีล้านนาก็จริงๆเราสามารถเพิ่มขนาดฟอนต์ได้แต่ว่าปัญหาก็คือถ้าพิมพ์แบบไทยธรรมดามันจะออกไม่ถูกต้องตามหลักของการเขียนตัวอักษรล้านนาหรือขอมไทยฉะนั้นวันนี้ผมจะให้ดูวิธีการพิมพ์อย่างถูกต้องนะครับเรามาเริ่มต้นกับขอมไทยนะครับทีนี้ผมจะเขียนว่าถ้าเป็นภาษาไทยไทยเราเขียนคำว่าขอมอันนี้เดี๋ยวให้นี่ใหญ่ขึ้นหน่อยเราจะเห็นว่านี่คือขอไข่ออ่างมอม้าทีนี้ผมทำฟังก์ชันของเครื่องมือนี้เราสามารถเพิ่ม display area ได้แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เราจะได้เทียบกันก็ทีนี้เรามีขอมไทยขออมเดี๋ยวเพิ่มฟอนต์ไซส์ภาษาไทยเราพิมพ์แบบนี้แต่มันไม่ถูกนะครับเนื่องจากว่าถ้าเป็นตัวขอมนะครับเขามีพยัญชนะเจิงหรือพยัญชนะล่างซึ่งออ่างนี้มันต้องอยู่ใต้ขอไข่ฉะนั้นถ้าอยากจะใช้ตัวล่างนะครับเราก็ต้องใช้ตัวเขาเรียกว่าเป็นปินตุก็เราขอไข่แล้วก็พิมพ์ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ออ่างออ่างอยู่ใต้ขอไข่แล้วก็หมอมาก็นี่คือคำว่าขอมก็เห็นตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับ
พอมีขอแล้วนี่แปลว่าควบกล้ำหรือให้มันเชื่อมกันก็คือขอมแล้วถ้าอยากจะเขียนคำว่ายินดีต้อนรับก็มียอยักษ์นะครับถูกต้องแล้วก็สระอิถูกทีนี้เราต้องการตัวเจิงหรือพยัญชนะล่างของนอหนูถ้าเป็นขอมเราต้องกด shift B แล้วก็ตัวนอหนูทีนี้มันดูแปลกหน่อยแต่ถ้าดูข้างล่างนะครับจะเห็นว่ามันถูกต้องอันนี้คือยินเราคำว่าดีทีนี้ถ้าผมเขียนว่าดอเด็กแล้วก็สระอีจะเห็นว่าข้างล่างไม่มีถ้าจำคลิปที่ผ่านมานะครับเราเห็นว่าจริงๆถ้าตัวขอมเขาใช้โทมอนโทนะครับก็ทีนี้เราเขียนแทนดอเด็กเราจะเขียนโทมอนโทฉะนั้นมันจะเป็นยินถ้าเป็นภาษาไทยมันดูเหมือนยินทีแต่ว่าดูข้างล่างก็เป็นยินดีต้อนรับก็คือต่อทีนี้เราเห็นว่าต่อเต่าแต่ถ้าเป็นขอมต่อเต่าก็คือดอเด็กนั่นเองส่งของดอเด็กเพราะว่าดอเด็กเราใช้โทมอนโทก็นี่คือตอนอก็คำว่าตอนเราเขียนแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเป็นขอมมันไม่ถูกต้องเราต้องให้มันเป็นพยัญชนะล่างฉะนั้นถ้าจะให้ออ่างอยู่ใต้ต่อเต่าเราต้องมี shift B อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ออ่างตอนแล้วก็คำว่ารับมีหลายวิธีที่จะเขียนตัวนี้ได้เราอาจจะเขียนรอเรือไม่หันอากาศบอใบไม้แต่เห็นว่าบอใบไม้มันไม่ออกเนื่องจากว่าถ้าเป็นบอใบไม้จริงเขาจะใช้ตัวปอปลาแล้วความแตกต่างระหว่างบอใบไม้กับปอปลาของขอมก็คือบอใบไม้ก็เป็นตัวปอปลาแบบนี้เห็นข้างล่างอย่างนี้แต่ถ้าเป็นปอปลาเขาจะเพิ่มกะลันอยู่ข้างบนกะลันมันจะให้รู้ว่าโอเคนี่เป็นตัวที่อาโคสะมันไม่ได้ใช้เสียงแต่บางคนอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้แล้วแต่จะพิมพ์นะครับก็เขียนทั้งสองแบบได้เรามีรออะปอปลาหรือรออะแล้วก็ตัวเจิงตัวล่างปอปลาประเด็นก็คือถ้าอยากจะพิมพ์ตัวอักษรขอมแล้วต้องการใช้พยัญชนะล่างหรือตัวเจิงนะครับก็ต้องกด shift B ก่อนที่จะเขียนพยัญชนะที่ต้องให้มันอยู่ใต้อีกพยัญชนะหนึ่งแต่ลองดูว่าถ้าเอาอันนี้มาเปลี่ยนเป็นฟอนต์ล้านนามันก็ไม่ถูกต้องเราจะเห็นว่ามีจุดๆอย่างนี้ฉะนั้นถ้าอยากจะเขียนคำว่ายินดีต้อนรับเป็นล้านนาเราต้องทำยังไงดียินดีต้อนรับก็ไม่ถูกเรามีตัวออ่างตรงนี้มันไม่ถูกออ่างตัวนี้มันต้องอยู่ใต้ต่อเต่านี่คือต่อเต่าฉะนั้นถ้าอยากจะให้ตัวออ่างอยู่ใต้ตัวต่อเต่าเราต้องกดพยานน้อยนะครับฉะนั้นลองดูจะแปลงเป็นแปลนไทยฉะนั้นเข้ามาที่ออ่างเราก็กดพยานน้อยออ่างมันอยู่ใต้ต่อเต่าแล้วยินดีต้อนรับก็เราสามารถทำตรงนี้ก็ได้นะครับเอาบอใบไม้อยู่ใต้โดยกดพยานน้อยรับก็ได้ไม่งั้นรับก็ได้ยินดีต้อนรับเราเห็นว่าที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้าเป็นขอมเราใช้ตัวโทมอนโทมาเขียนดอเด็กลองดูตัวดอเด็กที่นี่ก็เหมือนโทมอนโทของขอมด้วยฉะนั้นผมจะพิมพ์ทั้งสองแบบนะครับถ้าเป็นภาษาไทยยินดีต้อนรับนี่คือล้านนาแล้วถ้าเป็นขอมก็คือยินดีก็ต้องเป็นโทมอนโทยินทีคือยินดีต้อนก็ต้องมีตอแล้วก็เวลามาหรือพินทุมากดตรงนี้แล้วก็ออ่างแล้วก็รอไม่หันอากาศแล้วก็เวลามาปอปลาอันนี้มันใหญ่ไปนิดนึงยินดีต้อนรับนี่เป็นวิธีการพิมพ์แบบล้านนาเรายินดีต้อนรับนี่คือวิธีการพิมพ์แบบขอมไทยแล้วทราบครับตอนนี้ยินดีต้อนรับนี่ไม่ได้เป็นวิธีการพูดเป็นภาษาการเมืองอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราจะสอนต่อไปแต่ว่าเราเริ่มต้นกับการพิมพ์ก่อนนะครับเรื่องของการออกเสียงทั้งวรรณยุกต์พยัญชนะสระต่างๆฉะนั้นถ้าเราดูด้านซ้ายนะครับนี่คือวิธีการพิมพ์ยินดีต้อนรับเป็นล้านนา
ถ้าเป็นยินดีต้อนรับนี่คือขอมเรามาดูข้างล่างนะครับเห็นไหมล้านนาอันนี้ถูกต้องนะครับยินดีต้อนรับเราสามารถลองดูว่าถ้าเราแยกวรรคมันจะวรรคไหมไม่ค่อยถูกนะครับแต่เอาเป็นประโยคดีกว่ายินดีต้อนรับแต่ถ้าพิมพ์แบบขอมมันจะดูมั่วเป็นล้านนาแต่ลองดูถ้าพิมพ์แบบล้านนามันจะเป็นมั่วถ้าพิมพ์อักษรขอมแต่อันนี้ถูกต้องนะครับยินนี่เป็นนอหนูโทมอนโทซึ่งเป็นดอเด็กยินดีต้อนเราเห็นว่าถ้าดูข้างบนนะครับเรามีต่อเต่าแล้วก็พินทุก่อนนะครับก็เป็นวิลามาอ่างแล้วค่อยกดตัวไม้โทนะครับก็คือต้อนแล้วก็รับก็คือรอวิลามาปอปลาแล้วไม้หันอากาศก็คือสิ่งสุดท้ายที่ต้องกดนะครับใช่ถ้าอยากจะได้คำว่ารับก็ยินดีต้อนรับผมทราบนะครับถ้าพูดถึงเรื่องล้านนาก็เป็นกำเมืองหรือกำเมืองแล้วแต่จะอยู่ภาคไหนหรือจังหวัดไหนนะครับเรื่องวรรณยุกต์กับพยัญชนะเช่นยินดีน่าจะเป็นยินดีถ้าเป็นเชียงใหม่กับเชียงรายมันก็ต่างกันนิดนึงนะครับแล้วก็ต้อนรับต้อนก็คืออักษรกลางไม้โทซึ่งมันจะเป็นตอนรับก็เป็นอักษรต่ำคำตายสั้นก็เป็นหับก็ยินดีต้อนหับเดี๋ยววันหลังเรามันจะดูว่าเราแปลงหลักของภาษากลางเป็นของภาคเหนือได้จริงๆเคยทำคลิปในอดีตที่ผ่านมาแต่อนาคตต่อไปเราจะดูเรื่องของตัวล้านนานะครับแล้ววิธีการเขียนกำเมืองเป็นตัวอักษรล้านนาได้แล้วเราต้องคำนึงถึงทั้งพยัญชนะวรรณยุกต์สระแล้วก็ศัพท์ที่ใช้จริงๆด้วยถ้าสนใจนะครับกับเรื่องประวัติไทยแล้ววิธีการใช้ภาษาในอดีตที่ผ่านมาแล้วในปัจจุบันด้วยก็เข้ามาที่ tools.crackinglanguage.com แล้วก็ลองใช้เครื่องมือนี้นะครับมาฝึกพิมพ์ดีเป็นภาษาล้านนาขอมแล้วแต่อยากจะพิมพ์แล้วในคลิปต่อไปนี้เราจะเรียนรู้วิธีการพิมพ์แล้วพูดกำเมืองที่ถูกต้องนะครับผมเจนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ